อาหารของชาวมองโกในโลกโบราณไม่ได้เป็นเพียงแค่การกินให้อิ่มท้องเท่านั้นแต่เป็นการอยู่รอดที่เกี่ยวพันกับสภาพแวดล้อมวิถีชีวิตการทำสงครามและการขยายอำนาจของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์และถ้าเราย้อนกลับไปมองทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ของมองโกเลียและดินแดนทุ่งหญ้าสเต็ปรอบข้างเราจะเห็นได้ทันทีเลยว่าโลกแบบนี้ไม่เอื้อในการปลูกพืชผู้คนจึงต้องพึ่งพาการเลี้ยงสัตว์ฝูงใหญ่ไปพร้อมกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นแกะแพะม้าวัวจามารีและอูฐเพราะฉะนั้นรากฐานของอาหารมองโกจึงเริ่มต้นจากการใช้ประโยชน์จากสัตว์เหล่านี้ให้ได้มากที่สุดทั้งเนื้อนมไขมันเลือดกระดูกหรือแม้แต่หนังสัตว์หรือกระเพาะที่เอาไปเป็นภาชนะใส่อาหารได้ทำให้ชาวมองโกมองอาหารไม่ใช่เพียงแค่รสชาติแต่มันคือพลังงานและการเอาตัวรอดในสังคมทุ่งหญ้าและเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องอาหารของชาวมองโกและถ้าอยากจะเข้าใจอาหารของมองโกให้ครบถ้วนเราต้องเข้าใจแนวคิดสำคัญของพวกเขาก่อนนั่นก็คือการแบ่งอาหารเป็น2ประเภทใหญ่ๆได้แก่อาหารสีแดงหรืออูลานอีดีซึ่งหมายถึงอาหารประเภทเนื้อสัตว์และอาหารสีขาวหรือชการอีดีซึ่งหมายถึงอาหารที่ทำมาจากนมซึ่งการแบ่งแบบนี้เป็นการแบ่งประเภทอาหารตามฤดูกาลอย่างชัดเจนในฤดูหนาวที่อากาศหนาวจัดและการรีดนมไม่ใช่เรื่องง่ายเนื้อสัตว์จึงกลายเป็นแหล่งอาหารหลักและยังเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนต้องการพลังงานสูงอีกด้วยเพื่อสู้กับลมหนาวและการเดินทางอันโหดร้ายส่วนในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนเมื่อสัตว์ที่เลี้ยงไว้ให้ผลผลิตมากขึ้นประเภทของอาหารสีขาวก็จะเริ่มต้นขึ้นด้วยซึ่งอาหารสีขาวมักจะเป็นอาหารแปรรูปจากนมที่สามารถเก็บไว้กินได้นานตลอดปีและเดี๋ยวเรามาลองดูเมนูแรกกันเลยจากอาหารหมวดสีแดงเมนูแรกบุชเมนูนี้เป็นหนึ่งในภาพจำของอาหารมองโกมันคือเกี๊ยวที่ลูกค่อนข้างใหญ่ตัวแป้งทำมาจากแป้งสาลีนวดกับน้ำจนได้เนื้อที่ยืดหยุ่นส่วนด้านในมักจะใช้เนื้อแกะสับหยาบหรือเนื้อวัวผสมไขมันหัวหอมและเกลือบางครั้งก็อาจจะใส่กระเทียมหรือปรุงรสเล็กน้อยแต่หัวใจสำคัญของบุชจริงๆก็คือการปล่อยให้รสชาติของเนื้อกับไขมันออกมาให้ได้มากที่สุดวิธีในการทำคือการคลึงแป้งเป็นแผ่นเล็กๆตักไส้ใส่ตรงกลางและจับจีบแต่เหลือช่องเล็กน้อยเพื่อให้ไอ้น้ำลอดเข้าไปได้และยังช่วยให้ตัวเกี๊ยวมีน้ำซุปอีกด้วยซึ่งเมนูนี้มักจะกินในโอกาสสำคัญโดยเฉพาะเทศกาลสกันซาหรือปีใหม่ของมองโกเพราะเป็นอาหารที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์การต้อนรับแขกและการแสดงสถานะของครอบครัวยิ่งบ้านไหนทำบัชได้เป็นจำนวนมากก็ยิ่งสะท้อนว่ามีเนื้อมีแรงงานพอที่จะจัดงานเลี้ยงอย่างสมเกียรติเมนูต่อมาบัชซึ่งเมนูนี้อาจจะมีความใกล้เคียงกับบัชแต่จริงๆแล้วเมนูนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชัดเจนมากเพราะมันเป็นเกี๊ยวชิ้นเล็กที่กินง่ายกว่าและเหมาะกับชีวิตประจำวันมากกว่าถ้าเป็นบัชจะเหมาะกับงานเทศกาลมากกว่าแต่เมนูนี้จะเหมาะกับวันที่ต้องการอาหารที่รวดเร็วและใช้งานได้จริงวิธีทำอาจจะคล้ายกันคือการใช้แป้งสาลีห่อไส้เนื้อสับกับไขมันและหัวหอมแต่การห่อจะห่อเป็นลูกเล็กและแน่นกว่าเพราะต้องนำไปต้มในน้ำซุปได้โดยที่เนื้อแป้งไม่แตกและเมื่อถึงเวลากินมักจะถูกใส่ลงในน้ำซุปหรือชาผสมนมและรสชาติของมันก็ไม่ได้มาจากตัวไส้อย่างเดียวแต่มาจากน้ำซุปที่ซึมเข้าไปในตัวแป้งในระหว่างการต้มอีกด้วยซึ่งเมนูนี้เหมาะมากกับวิถีชีวิตของชาวมองโกที่ใช้ชีวิตในการเดินทางตลอดเวลาเพราะทำครั้งหนึ่งก็ทำได้จำนวนมากต้มได้เร็วและอิ่มท้องมักจะกินในช่วงกลางวันหรือตอนเย็นทำให้เป็นอาหารที่ประหยัดเวลาและยังให้พลังงานครบถ้วนทั้งแป้งเนื้อและไขมันในคำเดียวเมนูต่อมาคูชูซึ่งจะแตกต่างจาก2เมนูแรกตรงที่มันเป็นแป้งห่อเนื้อแบบทอดไม่ใช่การนึ่งหรือการต้มวิธีการทำนำแผ่นแป้งมาสอดไส้เนื้อแกะหรือเนื้อวัวสับปรุงรสด้วยหัวหอมเกลือและไขมันจากนั้นพับครึ่งและลงไปทอดในน้ำมันหรือไขมันสัตว์จนผิวด้านนอกเหลืองกรอบซึ่งเสน่ห์ของคูชูคือความตัดกันระหว่างผิวแป้งที่กรอบกับไส้เนื้อด้านในที่มีความฉ่ำทำให้มันเป็นอาหารที่เหมาะกับงานรวมกลุ่มและเทศกาลที่คึกคักเพราะสามารถทำแจกได้จำนวนมากกินด้วยมือก็สะดวกและให้พลังงานที่สูงเวลาคนมองโกเดินทางออกงานหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องการอาหารที่กินง่ายคูชูจึงเป็นอาหารที่ตอบโจทย์มากกว่าของนึ่งที่ต้องมีอุปกรณ์นึ่งโดยเฉพาะและเรามาดูเมนูที่เกี่ยวกับน้ำซุปบ้างเมนูนี้ชื่อว่าซาการซูเลนหรือว่าซุปขาววิธีการทำเริ่มจากการต้มน้ำซุปแกะให้เข้มข้นก่อนจากนั้นเติมโยเกิร์ตหรือนมหมักลงไปทำให้ซุปมีสีอ่อนนุ่มมีรสเปรี้ยวบางๆบางสูตรอาจจะเติมแป้งลงไปเพื่อเพิ่มความหนืดและรสสัมผัสเมนูนี้ไม่ใช่เมนูที่ชาวมองโกจะกินทุกวันแต่มันเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับพิธีการและชนชั้นสูงมากกว่าเพราะสีขาวในวัฒนธรรมของมองโกมีความหมายถึงความบริสุทธิ์ความเป็นมงคลและความอุดมสมบูรณ์และรสชาติของเมนูนี้มีความต่างจากซุปเนื้อธรรมดาเพราะมีความนุ่มละมุนที่เกิดจากการผสมน้ำซุปจากเนื้อและนมหมักที่เข้ากันอย่างลงตัวและเมื่อพูดถึงอาหารประเภทเนื้อที่แสดงความเป็นนักรบบนทุ่งหญ้าได้อย่างชัดเจนที่สุดหนึ่งในเมนูนั้นก็คือคล็อกฮอกเมนูนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบชาวมองโกเพราะในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ฟืนไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายชาวมองโกจึงพัฒนาวิธีการใช้หินร้อนเพื่อเป็นหัวใจสำคัญในการปรุงอาหารซึ่งวิธีการทำคอนฮอกเริ่มจากการนำหินในแม่น้ำไปเผาไฟจนร้อนจัดจากนั้นเตรียมเนื้อแกะ
ะหรือเนื้อแพะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำบางครั้งอาจจะมีการใส่หัวหอมหรือผักชนิดต่างๆที่หาได้ตามป่าจากนั้นใส่หินร้อนสลับกับชั้นเนื้อในภาชนะปิดเติมน้ำเล็กน้อยก่อนจะปิดให้แน่นเพื่อให้ความร้อนจากหินและไอน้ำทำให้เนื้อสุกและนุ่มอย่างรวดเร็วเหมือนกับการนึ่งและการอบไปพร้อมกันซึ่งเมนูนี้จึงไม่เหมือนกับเมนูเนื้อย่างทั่วไปเพราะมันจะมีความหอมจากความร้อนจัดและความฉ่ำจากไอน้ำที่ขังอยู่ข้างในเมนูนี้เหมาะกับการกินร่วมกันเป็นหมู่คณะทั้งในครอบครัวงานเลี้ยงหรือช่วงที่มีการรวมตัวกันกลางทุ่งและอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือบูลด็อกที่ไม่ใช่พันธุ์ของหมาแต่เป็นวิธีการทำอาหารที่โดดเด่นที่สุดของมองโกซึ่งวิธีการทำแทบจะเป็นการใช้ร่างสัตว์ทั้งล่างเป็นหม้อปรุงอาหารไปในตัวโดยมักจะใช้แพะหรือแกะทั้งตัวเป็นวัตถุดิบหลักขั้นแรกเอาเนื้อและกระดูกออกทางคอโดยพยายามรักษาหนังภายนอกให้คงรูปเหมือนถุงจากนั้นหั่นเนื้อปรุงรสด้วยเกลือหัวหอมป่าและใส่กลับเข้าไปพร้อมกับหินร้อนจัดก่อนจะปิดให้ความร้อนจากหินทำให้เนื้อสุกจากภายในและภายนอกก็มีการเผาไฟด้วยผลลัพธ์ที่ได้คือเนื้อที่นุ่มและชุ่มฉ่ำมากมีกลิ่นเฉพาะตัวจากการอบอยู่ในหนังสัตว์วิธีการทำแบบนี้เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่ไม่มีหม้อหรือเครื่องครัวติดตัวมากนักจึงเหมาะกับวิธีของนักรบและนักเดินทางอย่างยิ่งและเดี๋ยวเรามาลองดูอาหารประเภทสีขาวกันบ้างเมนูแรกทารากมันคือโยเกิร์ตดั้งเดิมของชาวมองโกเกิดจากการนำนมสดไปหมักด้วยเชื้อจากโยเกิร์ตรุ่นก่อนจนได้เนื้อสัมผัสที่ข้นมีรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆและย่อยง่ายกว่าการกินนมสดซึ่งวิธีการทำอาจจะดูเรียบง่ายแต่มันมีความสำคัญเป็นอย่างมากในโลกที่ผู้คนจำนวนมากมีปัญหากับการย่อยแลคโตสในนมสดการหมักเป็นโยเกิร์ตแบบนี้ช่วยให้นมกลายเป็นอาหารที่รองรับท้องได้ดีกว่าซึ่งโยเกิร์ตนี้พวกเขามักจะกินในมื้อเช้าหรือใช้เป็นส่วนผสมของอาหารหลักเช่นทำเป็นเชื้อหมักใช้ผสมในน้ำซุปหรือนำไปต่อยอดทำผลิตภัณฑ์นมชนิดอื่นๆเมนูต่อมาซาวทอสหรือว่าเนยใสแบบมองโกวิธีการทำคือนำครีมหรือนมที่มีไขมันสูงมาปั่นหรือกวนให้แยกออกเป็นเนยจากนั้นนำเนยไปเคี่ยวเพื่อไล่น้ำออกทำให้เหลือแต่ไขมันใสสีทองที่เก็บไว้ได้นานกว่าซาวทอสเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงในปริมาณที่น้อยและยังไม่เสียง่ายเหมือนนมสดเวลากินอาจจะใช้ผสมกับชาใช้คลุกกับแป้งหรือใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารอื่นๆสิ่งที่ทำให้ซาวทอสมีความสำคัญนั่นก็คือความสามารถในการแปรรูปของนมจำนวนมากให้เหลือแค่ปริมาณเล็กน้อยและสามารถเก็บได้ง่ายและเดี๋ยวเรามาดูเมนูฝั่งชีสบ้างชีสของมองโกเขาจะเรียกว่าบันยาเล็กเป็นชีสที่จะมีรสค่อนข้างจืดวิธีทำคือทำให้นมจับตัวเป็นก้อนจากนั้นแยกส่วนหัวกับส่วนหางของนมออกและนำมากดขึ้นรูปหรือปล่อยไว้ให้แห้งในระดับหนึ่งทำให้ชีสของมองโกไม่ได้แข็งเหมือนกับชีสทั่วไปบางชนิดเวลากินมักจะกินเป็นของว่างหรือใส่ในซุปและอาหารอื่นๆเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสกับคุณค่าทางอาหารและถ้าพูดถึงอาหารที่พกพาง่ายและทำมาจากนมก็ต้องยกให้กับอารูนหรือว่าชีสนมเปรี้ยวตากแห้งวิธีการทำเริ่มจากการนำนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตไปกรองเอาน้ำออกจนเหลือส่วนที่ข้นและเป็นก้อนจากนั้นบีบอัดหรือตัดเป็นชิ้นและนำไปตากแดดตากลมจนแห้งและแข็งสนิทผลที่ได้คืออาหารที่เก็บไว้ได้นานพกพาง่ายและให้ทั้งโปรตีนและแคลเซียมที่สูงเวลากินอาจจะกินเปล่าๆระหว่างการเดินทางหรือนำไปผสมกับน้ำเมนูนี้จึงเหมาะมากสำหรับคนเลี้ยงสัตว์นักรบและผู้ที่จะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาเพราะเมนูนี้ทำหน้าที่เป็นเสบียงให้พลังงานจากนมได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเสียง่ายเหมือนของสดและเดี๋ยวเรามาลองดูเครื่องดื่มของชาวมองโกกันบ้างและเครื่องดื่มที่ชาวมองโกนิยมดื่มนั่นก็คือคูมิสซึ่งมันคือนมม้าหมักแบบมองโกวิธีการทำเริ่มจากการรีดนมม้าซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากนมวัวเพราะจะมีไขมันที่ต่ำกว่าและมีน้ำตาลแลคโตสที่สูงกว่าจึงทำให้นมม้าเหมาะกับการหมักมากกว่าการนำไปทำชีสจากนั้นนำนมม้าใส่ถุงหนังหรือภาชนะขนาดใหญ่และใช้ไม้คนซ้ำๆตลอดทั้งวันเพื่อให้แบคทีเรียและยีสต์ทำงานได้อย่างสม่ำเสมอจนเกิดเป็นเครื่องดื่มรสเปรี้ยวสดชื่นที่มีแอลกอฮอล์อ่อนๆและการดื่มมักจะดื่มในชีวิตประจำวันช่วงรับแขกหรือในพิธีการบางอย่างซึ่งการหมักแบบนี้ช่วยให้นมย่อยง่ายขึ้นจึงเป็นทางออกสำคัญของคนที่ดื่มนมสดไม่ได้และในโลกของมองโกที่มีผักและผลไม้น้อยเครื่องดื่มหมักแบบนี้กลายเป็นแหล่งสารอาหารสำคัญที่มีค่าเป็นอย่างมากและจากนมม้าหมักได้ต่อยอดไปสู่เครื่องดื่มที่ชื่อว่าอาคีหรือเหล้าที่กลั่นมาจากนมเครื่องดื่มนี้แสดงเห็นว่าชาวมองโกไม่ได้หยุดแค่การหมักนมแต่ยังรับเทคโนโลยีการกลั่นเข้ามาในช่วงที่จักรวรรดิเติบโตอีกด้วยวิธีการทำโดยพื้นฐานคือเอานมหมักไปผ่านกระบวนการกลั่นแอลกอฮอล์ให้เข้มข้นมากกว่าเดิมซึ่งเหล้าที่ได้จะมีแอลกอฮอล์ที่สูงถึง40ดีกรีเลยทีเดียวและเครื่องดื่มนี้มักถูกมองว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีสถานะสูงไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถกินได้ทุกวันและมักจะเกี่ยวข้องกับพิธีการรับรองและชนชั้นนำในสังคมเพราะการกลั่นต้องใช้เวลาความรู้และทรัพยากรที่มากกว่าเครื่องดื่มหมักทั่วไปและอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ขาดไม่ได้บนโต๊ะอาหารของมองโกนั่นก็คือซูเตยไซหรือว่าชาผสมนมและเกลือแม้ชาเองจะไม่ใช่พืชพื้นเมืองของชาวมองโกแต่เมื่อการค้าขายกับประเทศจีนแน่นแฟนขึ้นชาก็ถูกแปลงให้เข้ากับรสนิยมของคนทุ่งหญ้าจนกลายเป็นเครื่องดื่มพื้นฐานในที่สุดซึ่งวิธีการทำเริ่มจากการชงชากับน้ำก่อนจากนั้นเติมนมเกลือและบางครั้งอาจจะใส่เนยไขมันแกะหรือแม้แต่เศษเนื้อแห้งลงไปด้วยทำให้เครื่องดื่มนี้เกือบจะกลายเป็นซุปมากกว่าชาซิและพวกเขามักจะดื่มกันในตอนเช้าหรือระหว่างวันที่ต้องการ
อาหารอุ่นๆที่ให้พลังงานสูงซึ่งสำหรับชาวมองโกเครื่องดื่มนี้จึงไม่ใช่แค่ชาที่เอาไว้ดื่มเล่นแต่มันกลายเป็นอาหารกึ่งเครื่องดื่มที่ช่วยให้ร่างกายพร้อมทำงานหรือเดินทางต่อไปได้ในอากาศที่หนาวเหน็บและทั้งหมดนี้ก็คืออาหารของชาวมองโกที่ไม่ได้เป็นเพียงอาหารที่กินเพื่อความอร่อยแต่มันเป็นหัวใจสำคัญของการเอาชีวิตรอดบนทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เป็นพลังงานของนักรบเป็นเสบียงการเดินทางและเป็นวัฒนธรรมที่หล่อหลอมผู้คนทั้งจักรวรรดิขึ้นมาจากเนื้อสัตว์ที่ให้พลังงานมหาศาลไปจนถึงผลิตภัณฑ์จากนมที่สะท้อนภูมิปัญญาการถนอมอาหารทำให้ทุกเมนูล้วนบอกเล่าชีวิตที่ต้องแข็งแกร่งอดทนและปรับตัวอยู่เสมอของชาวมองโกขอบคุณที่รับชมนะครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้เลยนะครับสามารถไปสมัครสมาชิกได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อของในตะกร้าด้านล่างเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ